ำลังซื้อตั๋วไปบางซื่ออยู่นะทุกคน126 บาทเป็น100หรอกนี่แพงมากจ่ายไปแล้วเดี๋ยวไปรอดูตอนขึ้นรถไฟฟ้าเลยทุกคนตั๋วออกแล้วเป็นเหรียญอย่างนี้ทุกคนดูได้มาขึ้นแล้วถึงแล้วครับสถานีปลายทางเดี๋ยวก็ไปต่อรถไฟใต้ดินค่ะเอาดิทุกคนเราได้เหรียญเราไปซื้อเหรียญมาแล้วเราก็จะมาขับหยอดอันนี้กันฮะเดินไปเลยเราลงมาชั้นใต้ดินแล้วเราก็จะไปขึ้นรถไฟใต้ดินกันเลยแล้วเราเข้ามาได้แล้วเราก็ไปกันต่อคนดูทางลงสิผมเป็นบันไดเลื่อนนะเห็นมือผมนะเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างทุกคนเดี๋ยวรถมันก็จะมาทางนี้นะผมลงมาแล้วเดี๋ยวรอดูตอนผมขึ้นกันเลยไปเอา3 ย่านแล้วเราจะออกกันไปถึงแล้วอุโมงค์3 ย่านไปสำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดรถไฟคันนี้แล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปไหนมารอดูกันบ่ายครับ